คลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกล่องพัสดุนะครับเป็นกล่องเคอรี่เอ็กซ์เพรสนะครับผมจะนำมาทำเป็นกล่องใส่ของสารพัดประโยชน์นะครับรูปทรงสัตว์ครับผมจะนำตัวกล่องของตัวกล่องนะครับที่ไม่ได้ใช้งานแล้วกลับมาใช้ประโยชน์กันอีกครับโอเคครับติดตามแล้วเป็นกำลังใจให้กันขอบคุณมากทุกท่านครับสวัสดีปีใหม่